โดนชนเข้าไปครับหมาชนเฉยนิ่งไม่ตายแต่ว่าชนสัก2 ทีก็แตกอยู่ดีโอ้โหตายแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ my god จ้วงแทงเข้าไปยังไงตายไหมตายเลยโอเคโอ้โหค่อยเห็นแบบการใช้งานบ้างนะครับสวัสดีครับมาพบผมไมโครชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับหลังจากที่เรานำเสนอคู่เทพฝ่ายมนุษย์อย่างจินซีไปแล้วเหลือคู่เทพอีกหนึ่งตัวของฝ่ายเทพนั่นคือฮาเดสนะครับผมเป็นพี่ชายของน้องโพไซดอนนั่นเองนะครับเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับที่ให้พลังโจมตีมาอยู่ที่2 ล้านหน่อยๆเท่านั้นครับถือว่าไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับสายว่องไวยุคปัจจุบันนั่นเองพลังชีวิตครับให้มาอยู่ที่6 ล้านก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่แต่ก็ไม่ได้สูงโอเวอร์มากจนเกินไปความเร็วในการโจมตี182ครับถือว่าไวมากและก็ความเร็วในการเคลื่อนที่110ก็ถือว่าเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วระยะยืน350จุดก็ตามปกติของสายว่องไวเนาะยืนอยู่ในระยะกลางๆนั่นเองนะครับอัตราติดคริมีแรงโจมตีคริที่เข้ามีนะครับหลบหลีกมีติดตัวเนาะใช้สกิลครับ2สกิลเท่ากันเลยทั้งสกิลที่1และสกิลที่2 30%โดยคูลดาวน์สกิลที่1ครับอยู่ที่12วิและคูลดาวน์สกิลที่2อยู่ที่12วิแอบเพิ่มจาก9วิเป็น12วิซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อัตราการหลบสกิลครับผมติดตัวอยู่แล้ว 30% สำหรับสายว่องไวเนาะแม่นยำสกิลในร่างไฮเปอร์ติดตัวอยู่แล้ว 20%ต้านสกิลไม่ให้มาเลยครับคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิและแร่ธาตุเรนเจอร์ 1,410 เท่านั้นนั่นเองเนาะและสกิลที่1เขาครับมาดูกันหน่อย E-Core EOS นะครับผมโอ้โหชื่อแปลกประหลาดมากเนาะทำดาเมจพิษ 1,000% ครับไม่มีดาเมจตุ้มเดียวแต่อย่างใดเนาะพร้อมกับทะลุอมตะแล้วก็ยกเลิกบัฟศัตรูนั่นเองนะครับสกิลคล้ายๆเจ้ารอนยกรอยเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่มีสกิลปั่นป่วนเนาะเจ้ารอนนี่มีเป็นฟองสบู่ใช่ไหมเจ้านี่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะต้องมีสตันกระเด็นหรือใบติดมาด้วยจะดีกว่านี้นั่นเองนะครับและสกิลที่2เขาครับเป็นสกิลบัฟเนาะคูดาวเยอะไปทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับบัฟเพิ่มพลังโจมตี 350% บัฟเพิ่มความเร็วในการโจมตี 230% และบัฟเพิ่มความแม่นอีก 50% นะครับผมและความสามารถบังคับกลุ่มครับเป็นบัฟกลุ่มเพิ่มพลังโจมตีความสามารถไฮเปอร์ครับผมออกปฏิบัติการรอบสังหาร plus โอกาสการติด PVP สูงถึง 80% ส่วนกิลวอร์ก็อยู่ที่ 60% เท่านั้นเนาะสามารถสั่งศัตรูตายได้1ตัวเมื่อปล่อยเรนเจอร์ตัวนี้ออกมา1ตัวนั่นเองนะครับความสามารถ9 ดาวมีเลือก3อย่างครับผมการหยุด5วิ P22 และการลำนำดีที่สุดก็คงจะเป็นการหยุด5วิหรือพรีชีพ2เท่านั้นนั่นเองโน้นแล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับส่วนระบบพรสวรรค์นะครับสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ก็คือเมื่อโจมตีแบบปกติใส่ศัตรูไม่ใช่ทางสกิลแต่อย่างใดเนาะจะมีโอกาสสูงไม่ใช่การันตีติด 100% ครับที่จะทำให้พลังป้องกันทางกายภาพของศัตรูเนี่ยไร้ผลนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าตีปกติหรือตีทางครีเนี่ยสามารถหักล้างทิ้งไปได้เลยนั่นเองครับคล้ายๆกับเจาะทักษะบาเรียความสามารถใหม่นั่นแหละซึ่งมันจะมี Impact ก็ต่อเมื่อเจ้าฮาเดสเนี่ยมันเก่งทั้งนั้นตีทางครียังไงล่ะซึ่งไม่รู้เป็นยังไงครับเดี๋ยวไว้ไปทดสอบกันเนาะส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็ตามปกติของสายว่องไวเลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหลบสกิล 20% เพิ่มพลังชีวิตอีก3เท่าและเพิ่มพลังโจมตีกายอีก4เท่านั่นเองครับในขั้นที่2 3และ4นั่นเองนะครับถ้าถามว่าจำเป็นต้องปลดพรสวรรค์สักขั้นไหมอาจจะไม่จำเป็นต้องปลดเลยแม้แต่ขั้นเดียวนั่นเองนะครับโดยเกียร์ที่ใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยครับชิ้น1สุดยอดดาบครับพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับเสื้อโค้ดของ Engine หลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยช่องสุดท้ายผมที่คาดผมของยอนั่นเองโนต้านสกิลลดแร่และเจาะทักษะครับออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองโนทำให้ค่าเซตัสณตอนนี้ครับผมเป็นหลบ80ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่อีก3จุดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วไม่รอช้าครับไปเทสในสเตจหลักกันเลยดีกว่านะครับผมกับด่านเจ้าประจำ396ตีกับบอลนกนิดนึงว่าสกิลดาเมจพิษของมันเป็นอย่างไรเนาะไม่มีดาเมจตุ้มเดียวแล้วเจ้าพอพึ่งพาได้หรือเปล่านั่นเองนะครับมาบอลนกเดินออกมากันนิดนึง
ปล่อยไปเลยครับผมสำหรับเทพฮาเดสครับผมนึกถึง3,000พี่น้องเรียบร้อยโพไซดอนภาพขึ้นมาและจ้วงแทงก็มาเป็นยังไงโอ้โหดาเมจพิษดอกละ 25% เลือดบอลนกนะครับไม่เบานะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่ใส่ทั้งอัปเกรดธาตุใส่ทั้งเจาะทักษะนั่นเองนะครับมันมีผลต่อดาเมจที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลมันถือว่าติดหัวค่อนข้างที่จะไวเลยแล้วก็มีการบัฟหน้าป้อมที่ถือว่าใกล้อยู่รอบถัดมานะครับผมให้บอลนกเดินมากระทืบฮาเดสกันนิดนึงเนอะอยากรู้ว่าค่าแฝงมันมีอะไรบ้างในตัวครับบัฟหน้าป้อมไปก่อนนะครับผมและไม่ออกสกิลดีมากเลยลูกมาให้บอลนกตีหน่อยออกสกิลฟาดลงไปโบรโอ้โหขึ้นพาดอยู่โอเคได้อยู่นะครับแต่ว่าตีปกติเหมือนจะตีเข้าง่ายแม้จะมีหลบหลีก 30% ก็ตามแต่โอ้โหโดนขัดตายแล้วนะครับผมความเปราะบางนี่ก๊อปจินซีมันเลยสงก็เป็นคู่ต่อสู้กันจริงๆนะครับเกมทำอะไรวะเนี่ยสำหรับคู่เทพรอบนี้โอ้โหโอ้ my god ฟาดรัวๆก็พลาดบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็โดนอยู่เหมือนกันถัดมาด่าน408ครับมาเทสความแม่นยำสกิลในตัวเจ้าฮาเดสกันหน่อยว่ามีพลังแฝงหรือเปล่านกเจอกับศัตรูที่มีหลบต้านเยอะมากขึ้นไม่เหมือนกระดาษเมื่อกี้ที่ไม่มีเลยนั่นเองมาปล่อยฮาเดสออกมาเลยแล้วกันครับผมบัฟหน้าป้อมรวดเร็วเหมือนเดิมติดหัวไวครับและจ้วงแทงเข้าไปเป็นยังไง2 ตัวท้วนยืนกันเป็นตับนะโอ้โหความแม่นยำนี้ไปอยู่กับจินซีเลยนะครับผมสมกับเป็นคู่เทพรอบเดียวกันจริงๆไม่ต่างกันเลยไม่ฉีกไปหน่อยอ่ะโอ้โหเหมือนกันเป๊ะๆนะครับก๊อปกันมาเลยสมก็เป็นคู่ต่อสู้กันและปิดท้ายที่ด่าน444ครับมาเทสความแรงของแดมเมจพิษกันหน่อยว่าจะเอาบอลทั้งแลบลงได้ในกี่ดอกกันนั่นเองนะครับผมและรุนแรงแค่ไหนกันไปปล่อยมาเลยครับบัฟหน้าป้อมติดหัวอย่างรวดเร็วครับผมเข้าตำแหน่งระบัฟอีก1 ครั้งแล้วกดอมตะไปเลยเพราะว่ารอบนี้ค่อนข้างเปราะบางเดี๋ยวจะไม่เล่นแทงไปแล้วไงติดบอสแล้วนะครับ3 วิ4 วิแตกนะครับผมโอ้โหแรงจัดพอๆกับตัวของบอสนกเลยเนาะโดน4 วิคือตายนะเพราะว่าถ้าโดนติดกัน10 วิเต็มนี่คือ 10,000% ดาเมจนะครับผมแต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาเล่น PVP เราไม่ได้เล่น1 ต่อ 1นะครับในทีมเนี่ยต้องมีบัฟฮิลเลือดอยู่แล้วฉะนั้นแดเมจพิษมันก็เลยไม่ค่อยมี Impact มากเนาะขนาดเป็นรอนนี่ยังเอาไม่ลงเลยนะครับจากนั้นจะมา PVP 1 ต่อ 1และขอเจอสายไหวพริบกันก่อนครับตัวแรกธาตุไฟอย่างเมกุมิน9 ดาวแม็กซ์นะครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะและเราก็จะไม่ลืมที่เอาอนุบิสมารับจรวดเช่นเคยนะครับจากนั้นปล่อยไปเลยนะปล่อยไปรัวๆโอ้โหฮาเดนนี่บางเฉียบเลยว่าโดนจรวดทีเดียวคือบินหมดทีมเลยนะครับเมื่อกี้นี้โอเคโนบิสโดนเจาะทักษะบินไปเรียบร้อยบางส่วนโดนตีปกติแตกนะครับอ๋อลืมไปนะตัวมันเป็นธาตุไม้นะแพ้ทางเมกุมินพอสมควรแล้วก็เรื่องหลบก็เมื่อกี้หลบได้บางส่วนนะแต่ว่ามันยิงมาเยอะ explosion นะครับมันก็เลยไม่รอดนะครับผมโอ้โหหลบไม่ได้คือตายทันทีเพราะว่าขนาดโดนจรวดยังตายเลยโดนท่าที่แพ้ทางนี่น่าจะหนักหน่วงเกินไปสำหรับมันนะครับถัดมาขอลดความร้อนแรงลงมาหน่อยนะครับเปลี่ยนจาก9 ดาวแม็กอย่างเมกุมินเป็นไฮเปอร์แม็กอย่างชิอองกันแทนเนาะแล้วก็ใส่แค่โดนแน่นอนกับอัปเกรดธาตุเท่านั้นนะครับดูซิว่าจะทนไหวหรือเปล่าปล่อยนูบิดออกมาก่อนเลยผมตามมาด้วย5 เดสครับจังหวะนี้แล้วยังไงดีร่างไฮเปอร์แม็กจะเอาไม่ลงใช่หรือไม่หรือเอาลงเหมือนเดิมเหมือนเคยใช้สกิลมาตุ้มแตกนะครับผมข้ามหลังมาโอ้โหไม่ต้องเล่นครับผมหลบได้บางจังหวะแต่ว่าซ้อนจังหวะ2 3มาก็แตกแล้วยังไงแทงสวนไปพลาดหมดเลยโอ้โหเราแพ้ทางคือตีเขาไม่โดนสักดอกเลยเหรอเกินไปเปล่าน้องนี่ใส่โดนแน่นอนแล้วนะโอ้โหเกินไปจริงๆรอบนี้โคตรจะอภิมหาไม่แม่นเลยนึกว่าคุราโบกาเจคุตะมาเองนะครับกาเจคุตะนี่ยังมีความโดนแม่นกว่านี้เลยนะเนี่ยโอ้โหอันนี้คือแบบว่ายิงไม่โดนเลยอ่ะเป็นทั้งจินซีเป็นทั้งฮาเดสทั้งคู่เลยนะครับโดนยิงรัวๆเข้าตำแหน่งนี้ไม่ได้เล่นเลยต่อมาจะมาเจอกับธาตุไม้เสมอทางอย่างเจ้ารูเดียสกันบ้างนะครับใส่โดนแน่นอนแล้วก็ใส่อัปเกรดธาตุปล่อยดวิดออกไปก่อนเลยเช่นเคยนะครับผมแล้วก็โผบัฟหน้าป้อมไม่ใช่โผฮาเดสนะครับแล้วก็สั่งตายไปรอบหนึ่งรูเดสยิงมาหลบได้อยู่แล้วทีเดียวแตกเหมือนเดิมก็ถ้าหลบไม่ได้ขอสวนด้วยดิอยากเห็นมันสวนสวนคืนเป็นไหมอาเดสสวนขึ้นเลยดิโอ้โหเหมือนจะโดนหยุด5 วิน่าจะไม่ได้เล่นนะครับจังหวะนี้ยาละเรียบร้อยครับผมโอ้โหเฮ็ดยากจริงครับสำหรับฮาเดสเนาะเพราะว่า
โอ้โหกว่าจะเข้าตำแหน่งกว่าจะออกสกิลมันเปราะบางกว่าจินซีซะอีกนะครับผมจินซีว่าบางแล้วนี่บางยิ่งกว่าถ้าอย่างนั้นปรับลงมาให้มันซอฟต์ลงหน่อยเจอกับท่าน้ำที่เราชนะทางกันบ้างอย่างคางูระดูซิฝ่ายเราจะเอาลงได้หรือเปล่าแค่ใส่โดนแน่นอนแค่ใส่อัปเกรดท่าเท่านั้นเองเนาะไม่มีจอกษาด้วยปล่อยวิทไปเลยนะครับผมรอให้มันบัฟสักแป๊บหนึ่งปล่อยฮาเดสตามมายังโดนจรวดอีกนึกว่าปล่อยช้าแล้วจะไม่โดนนะครับโดนเหมือนเดิมอะไรวะเนี่ยโอเคสั่งตายนี่ยังใช้ได้ดีนะแต่ว่าทางสกิลนี่จะเป็นอย่างไรฮาเดสวิ่งมาแล้วครับผมไม่ออกสกิลเลยว่ะแทงเลยดิจ้วงแทงจ้วงแทงโดนชนเข้าไปครับหมาชนเฉยนิ่งไม่ตายแต่ว่าชนสัก2 ทีก็แตกอยู่ดีโอ้โหตายแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ my god จ้วงแทงเข้าไปยังไงตายไหมตายเลยโอเคโอ้โหค่อยเห็นแบบการใช้งานบ้างนะครับผมเมื่อกี้นี้เทสมานี่คือไม่เห็นอะไรเลยนะแต่ว่าโดนหมาชนนี่อ่วมระอามากกว่าที่เราจะได้ยิงเขาซะอีกนะครับผมโอ้โหเกินไปจริงๆกว่านี้คู่เทพจริงปะเนี่ยถัดมาเป็นแสงมืดกันบ้างนะครับอย่างบาวร็อกครับตัวแทนธาตุแสงใส่อัปเกรดธาตุใส่โดยแน่นอนและมีดาเมจ N% ปล่อยนูบิดออกไปก่อนเลยครับตามด้วยฮาเดสเหมือนเคยนะครับผมลุยก่อนที่บาวร็อกมันจะเดินมาใกล้แล้วมาเยอะเกินไปเพราะมันมีร่างโคลนนะครับมาถึงก็แช่แล้วกดอมตะไปก่อนเนาะโอเคครับผมฮาเดสจ้วงแทงเข้าไปแล้วโดน2 ตัวท้วนยืนกันเป็นตับนะโดนทีละ2-3 ตัวน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังดีที่ดอกเดียวบินนะครับดาเมจพิษนี่แอบแรงอยู่นะไม่ต้องนับวิเลยวิแรกคือบินไปหวานเลยนะสำหรับเรนเจอร์ยุคใหม่ๆที่เป็นศัตรูนะเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้ใส่เลือดกันและถ้าหากเราเปลี่ยนเป็นท่ามืดที่ยืนไกลขึ้นละอย่างบอสมืดนอกกฎหมายครับเซตเกียร์เมตามีเจาะทักษะมีอัปเกรดท่านมีโดนแน่นอนปล่อยวิทออกไปก่อนเหมือนเคยนะครับผมบัฟกันไปนะเลสโกฮาเดสดอกเดียวบินอีกแล้วไม่ชอบเลยเห็นจรวดแล้วทีเดียวตายเนี่ยนะอะไรมันจะเปราะบางขนาดนั้นโดนบอสมืดยิงเรียบร้อยครับเข้าตำแหน่งก่อนเฮ้ยบอสมืดจากการที่มันไม่ค่อยแม่นแล้วฮาเดสมันมีโอกาสได้ยืนว่ะได้เข้าตำแหน่งว่ะทุกคนเอาเรื่องเฮ้ยยังไม่หมิ่นเว้ยเรายังไม่หมิ่นฮาเดสนะตอนนี้ยังมีทรงหายหมดอยู่ดีเวลาบอสมืดมาเยอะแม่อุตส่าห์ไม่หมิ่นแล้วทำตัวอย่างเงี้ยแทงคืนโอเคได้2 ตัวเหมือนเดิมนะโอ้โหแม่นก็น้อยเข้าตำแหน่งก็ยากออกสกิลก็ลำบากมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยถัดมาเปลี่ยนไปเจอสายว่องไวกันบ้างครับและเป็นท่าน้ำเหมือนเจ้าเรมที่เราชนะทางธาตุเพราะเป็นธาตุไม้เองเนาะและเรมไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุครับใส่แค่โดนแน่นอนเห็นแบบนี้ยังไงก็ชนะใสๆอยู่แล้วจริงไหมฮาเดสลุยให้พ่อดูหน่อยสิไปบัฟรัวๆแล้วก็ตายรัวๆนะยังไงดีฮาเดสตีปกตินี่ผมยังไม่เห็นทางครีมันสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำนะเอาจริงๆไหมทุกคนเมื่อเทียบกับเลมแล้วเนี่ยดูดิมันครีรัวๆเลยฮาเดสนี่ไม่ครีเลยยังไงแทงตายอยู่แทงตายอยู่โอเคไม่แย่สกิลนี่รุนแรงใช้ได้นะครับอายุมาก่อนไม่เป็นไรเราไม่รีบกดอมตะไปนะกดอมตะไปแล้วอนุวิทย์น่าจะปล่อยเยอะเกินไปแล้วมั้งแค่นี้แหละแล้วยังไงฮาเดสโดนมูฟหน่อยอยากเห็นตอนโดนมูฟไหมหลบได้โอเคหลบได้มูฟอีกขอมูฟอีกไม่ตายโอเคชัดเจนนะอย่างน้อยก็ทนดาเมจจากเรมได้ถัดมาครับเป็นเจ้าพาวเวอร์สายไวธาตุไฟกันบ้างที่เราแพ้ทางธาตุกันนั่นเองเนาะมีทั้งโดยแน่นอนมีทั้งอัปเกรดธาตุมีทั้งเจาะทักษะบอกตามตรงว่ายังไงก็เปรี้ยงเดียวเจาะแต่ว่าเทสเป็นพิธีไหนมาดูอนาคตของเจ้าฮาเดสกันหน่อยสิจะเป็นไปตามที่คิดหรือเปล่านะโอ้โหมาถึงก็โดนจรวดโดนน้ำแข็งก่อนเลยนะครับลางไม่ค่อยจะดีเลยตั้งแต่เริ่มเนี่ยเอาไปวิ่งไปค้ำหน่อยวิ่งมาแล้วครับฮาเดสกำลังจะออกสกิลโดนคริโดนทุบโอเคหลบได้ไม่ออกสกิลเจริญละจะได้เห็นเองออกสกิลไหมเนี่ยวันนี้ถัดมาเจอสายพลังอย่างบราวช้างกันบ้างดีกว่าว่าดาเมจพิษเนี่ยจะเอามันลงได้หรือเปล่านั่นเองนะครับกับใส่หลบ100ต้าน100มีโดยแน่นอนพลังชีวิตแค่จุดเดียวปล่อยไปเลยครับผมอาดูบิดตามด้วยฮาเดสเหมือนเดิมยังไงดีรอบนี้จะมีสิทธิ์มีทรงให้เห็นประสิทธิภาพการใช้งานสักหน่อยบ้างได้ไหมจ้วงแทงหน่อยฮาเดสจ้วงแทงขอจ้วงแทงอ้าวโดนช้างกระทืบไม่ได้เล่นโอ้ยพายุออกไปก่อนอะไรวะเนี้ยประชิดเร็วเหลือเกินผักกระเด็นเนี่ยโอเคพายุกลับมาเรารอแช่เลยนะครับโอเคเขาจะได้ไม่ต้องเดินมาใกล้กว่านี้จะได้มีพื้นที่เล่นหน่อยจะโดนกระทืบรัวๆนะเอามาตะสวนไปด้วยเอา
ช่วยขนาดนี้แล้วเอาหน่อยจ้วงแทงมาแล้วครับผมจ้วงแทงเข้าไปโดนไหมวะเห็นแต่ลงศพบินช้างนิ่งเฉยไม่รู้เลยว่ามีตายหรือเปล่าเนี่ยเห็นแต่ควันสีขาวนะครับควันสีดำไม่มีว่ะเมื่อกี้มีช้างแตกอยู่แสดงว่าแรงนะเนี่ยช้างมีตายอยู่นะครับผมเมื่อกี้นี้แต่ว่าไม่รู้แทงไปกี่ทีนะแล้วก็ตายกี่ตัวก็ไม่รู้นะแต่ว่าไม่น่าจะตายเยอะเพราะว่ามันไม่ค่อยแม่นบางที9 ดาวแม็กอาจจะหนักเกินไปเปลี่ยนมาเป็น9 ดาวบวก2ให้เจ้าเดนจิกันหน่อยดีกว่าน้องมีเครื่องสุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็พลังชีวิต2จุดมีโดยแน่นอนหลบ100ต้าน100ไหนดูซิพอจะเห็นผลไหมเมื่อกี้ช้างนี่แอบแปลกใจเหมือนกันว่าเอาลงได้นะผมแค่ดาเมจพิษนะแสดงว่าดาเมจพิษนี่มันแรงจริงนะครับโอเคได้แทงหน่อยไหมโดนจรวดตายอย่างเดียวเลยอะมาหน่อยฮาเดสแทงชิดจ้วงหน่อยยังไงโหไม่ออกสกิลเลยว่ะบัฟอย่างเดียวจ้วงแทงเข้าไปติดเลยปะเหมือนจะติดเลยใช่ไหมหรือว่าสั่งตายวะเริ่มไม่แน่ใจแล้วเมื่อกี้นี้ช้างก็ไม่แน่ใจแล้วว่าสั่งตายหรือเปล่านะครับผมที่มันบินอะโอกาสที่จะไปสั่งตายค่อนข้างสูงส่วนทางสกิลนี่น่าจะยิงไม่เข้านะสรุปสุดท้ายแล้วโอ้โหเราน่าจะคิดกันไปไกลเกินไปนะครับลืมคิดไปว่าเมื่อกี้นี้มีสั่งตายด้วยนะครับมันไม่ค่อยได้ออกสกิลด้วยแหละผมปล่อยแค่นี้แล้วกันดูซิมันจะได้ออกสกิลแทงหน่อยไหมแทงหน่อยดิแทงหน่อยพี่แทงหน่อยไม่อยากสั่งตายผมปล่อยอีกตัวหนึ่งจ้วงเข้าไปติดพิษอยู่นิ่งเฉยไม่ตายไม่มีฮิวด้วยโอ้โห10,000%ก้าวเดนจิยังไม่ลงเลยจังหวะนี้นะเรียบร้อยเห็นผลกันไปว่าดาเมจแรงจริงแต่ว่ายังเอาสายพลังไม่ลงนะบางคนสงสัยถ้าใช้คู่กับป่าที่มีบัฟทางคริเนี่ยตัวมันจะตีคริได้มากขึ้นหรือเปล่าครับผมมาดูกันปล่อยฮาเดสก่อนนะครับผมลองมาดูกันว่าปกติแล้วมาตีทางคริเยอะขนาดไหนนะสัก3ตัวแล้วกันตีไปเป็นรูปตกใจนะครับตกใจอย่างเดียวเลยแล้วทางคริตูล่ะฮัลโหลโอเคคริเริ่มมาแล้วครับผมสมกับสายว่องไวหน่อยมีบ้างประปรายก็ตามค่า30เซนที่ตัวเกมให้ในสเตตัสถัดมาลองปล่อยพร้อมกับปะดูกันบ้างดีกว่าว่ามันจะบัฟทางคริช่วยกันได้ดีไหมนะครับไม่รู้ได้บัฟกี่ตัวนะตีไปก่อนตีไปโอเคส่วนใหญ่จะคริเดี่ยวนะครับมีคริหมู่บ้างนะนิดหน่อยแต่ว่าสู้กับป่าไม่ได้กับป่านี่คือแฝงคริคือตีปกติเนี่ยแทบจะคริทุกดอกเลยแต่ว่าเจ้าฮาเดนนี่ต้องตีหลายดอกมากครับกว่าจะคริ1ทีนะผมค่อนข้างแตกต่างตรงจุดนี้นิดนึงนะฉะนั้นแล้วฮาเดนอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการเล่นทางคริสักเท่าไหร่แต่ว่าก็เอามาเสริมได้บ้างจากนั้นลองมา PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าครับในลีกระดับมาสเตอร์1และเจอทีมแรก9 ดาวแม็กทั้งทีมนะครับผมเราเอาตัวฮาเดนลงสนามเรียบร้อยแล้วเนาะลองใช้งานกันดูว่าจะพอดูดีบ้างไหมนะครับแต่จากที่เทสนี่หน้าทางจะต้องใส่หัวเอามาสะสมอย่างเดียวนะโอเคลองดูแล้วกันเลสโกไปออโต้ไปนิดนึงนะเพื่อที่จะได้สังเกตว่าฮาเดสนี่มันได้ยืนอยู่บ้างไหมนะครับพายุออกไปก่อนดีไหมขอพื้นที่นิดนึงนะโอเคพายุไปพายุกลับไม่โกงแช่ไปก่อนเลยโอเคสวยฮาเดส350จุดน่าจะไม่ยืนไกลมากนะมันน่าจะยืนแถวโอเคหน้าโคนี่สล็อตนะครับแล้วก็โดนสตันง่ายไหมเรียกง่ายไหมแบบนี้ไม่แน่ใจว่ะแต่ว่าถ้าทีมสร้างพื้นที่ได้มันก็เล่นได้เหมือนเจ้าจินซีเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าบอกไม่ค่อยถูกมันแหม่งเพราะว่าศัตรูนี่มันหายเรียบหมดแล้วนะครับเลยดูว่ามันยืนรอดด้วยตัวเองได้หรือเปล่าไม่รู้ลองอีกตาหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับผมเผื่อจะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นว่ามันรอดด้วยตัวเองไหมนะแต่คิดว่าไม่น่ารอดหรอกครับต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมเหมือนกับจินซีนั่นแหละนะเพราะว่ามันบางกว่าจินซีอีกนะครับผมฮาเดสเนี่ยเป็นสายว่องไวนะโอเคปล่อยไปก่อนนะครับปล่อยไปก่อนแล้วก็ออโต้บายเฮ้ยวิ่งมาเร็วเกินฮาเดสไม่ได้สร้างทีมเลยหายหมดแล้วเนี่ยแช่ไปก่อนครับขอพื้นที่กันนิดนึงอย่าวิ่งมากินเยอะให้ฮาเดสได้เล่นมั่งเอาตาสวนมาฮาเดสยังยืนอยู่นะครับผมแถวเร็มนะจังหวะนี้แล้วยกชิดจ้วงแทงยังมีเห็นแทงพรวดมาอยู่ครับจากกองหลังแต่ว่า
เดนจิกระโดดข้ามมากินพื้นที่ครับผมแหกหมดดีครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมฮาเดสไม่ได้เล่นแต่ว่าเหมือนจะยืนรอดได้เยอะได้บ่อยกว่าจินซีนะจินซีเหมือนจะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะรอบนี้ยังมีโอกาสได้แทงบ้างแต่ไม่ค่อยออกสกิลเฉยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถึงจะแทงไปก็อาจจะไม่ตายอยู่ดีนะเพราะพวกนี้มีบัฟฮิวเลือดน่าจะฮิวทันบทสรุปการใช้งานเจ้าฮาเดสแสงไวธาตุไม้ตัวนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นของตัวเองเลยนะดาเมจตุ้มเดียวก็ไม่มีต้องเป็นดาเมจพิษ 1,000% ทุกๆ1วิเป็นเวลา10วิเนาะกว่าจะครบ 10,000% ก็ถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่เพราะว่าเราก็ใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเจาะรักษาใส่ทั้งโดนแน่นอนมีทะลุมียกเลิกบัฟเนี่ยก็พอใช้งานได้อยู่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นสายพลังสุดท้ายก็เอาไม่ลงใน1วิอยู่ดีครับต้องรอหลายวิซึ่งเวลาเล่นเป็นทีมเนี่ยเรามีบัฟฮิวเลือดนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะตายได้ทำให้สกิลนี้ไร้ผลไปโดยปริยายนั่นเองนะครับผมสกิลบัฟเหมือนจะให้มาเล่นทางครีตัวมันก็ไม่ได้ตีครีบ่อยขนาดนั้นเมื่อเทียบกับมูลกับป่าหรือพาวเวอร์ที่มันครีหมู่โดยธรรมชาติและค่อนข้างบ่อยเป็นพิเศษอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมถือว่าธรรมดาทั่วๆไปความสามารถก็โอเคดูดีอยู่ครับออกปฏิบัติการรอบสังหารสามารถปล่อยตัวแล้วสั่งตายศัตรูได้1ตัวทันทีเนาะหรือแม้กระทั่งหากคุณใช้คู่กับพีชีพ2จะสั่งตายได้2ตัวมันก็งั้นๆนะครับเราไม่ได้ใช้พีชีพ2ทั้งทีมนี่ถูกไหมถ้าพีชีพ2ทั้งทีมเนี่ยน่าจะเห็นผลอยู่เนอะคือฝั่งเราตายฝั่งเขาตายฝั่งเราตายฝั่งเขาตายอย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเองครับแต่มันไม่ใช่ไงทำให้ระบบพรสวรรค์นี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องปลดเลยสักขั้นครับเพราะว่าฮาเดสเนี่ยตามหาแค่ร่างต้นมาใช้งานชั่วคราวก็พอแล้วสำหรับ ID สร้างใหม่ยังไม่ค่อยมีตัวจะเล่นเนาะแต่สำหรับใครที่ทีมเต็มแล้วนะครับหรือไม่ได้ชื่นชอบฮาเดสเนี่ยก็ข้ามไปก็ได้ครับเอาแค่จินซี่อย่างเดียวหรือจะข้ามโคโรโบนี้ไปเลยก็ได้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย